วันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวกันที่วังหลังย่านนั้นเขาเรียกว่าของกินเยอะมากใช่เป็นที่แบบว่าแนวแบบของกินตามแบบข้างทางแบบเยอะแยะแบบเดินกินเลือกกินได้เลยแล้วราคาถูกด้วยนะที่เขาบอกใช่ก็คืองั้นเราไปกันเลยดีกว่าแล้วเราจะไปกันยังไงก็คือบอกกันเลยนะว่าเรามาลงที่สะพานตักสินแล้วก็เดี๋ยวเราจะขึ้นท่าเรือต่อกันใช่งั้นเราไปกันเลยไหมไปเลยปะนี่เราก็ขึ้นเรือกันมาแล้วนะแต่เมื่อกี้ก็คือจะถ่ายให้ดูว่าราคาตั๋วเท่าไหร่แต่ว่าคือเรามาแบบ3 คนสุดท้ายเลยก่อนที่เรือจะออกใช่ก็คือตั๋วที่เราได้ใช่ไหมเรามาซื้อตั๋วที่ท่าสะพานตักสินไปลงท่าวังหลังคนละ30 บาทใช่แล้วพอขึ้นมาเขาก็จะฉีดตั๋วอย่างนี้แล้วเราก็นั่งรอแล้วก็ชมวิวแล้วก็จะผ่านแบบว่าวัดต่างๆแล้วก็นี่ที่ไฮไลท์เลยก็คือไอคอนสยามคือถ้าเป็นแบบที่เที่ยวตามแบบริมแม่น้ำเจ้าพระยามีเยอะมากใช่จริงๆแล้ววันนี้เราก็อาจจะมีพาทุกคนเนี่ยไปดูได้ว่าแบบเราจะพาไปเที่ยวไหนกันบ้างเวลาเหลือจากวังหลังนะใช่เย็นๆอะไรเงี้ยอาจจะพาแบบทุกคนแบบนั่งดูวิวตอนเย็นด้วยเพราะว่าอันนี้มันเป็นเรือ2 ชั้นเนาะชั้นบนแล้วมันไม่มีหลังคาถ้าตอนเย็นมันก็ควรจะแบบสวยมากๆใช่ตอนนี้เราก็นั่งรอไปก่อนนั่งรอที่สยามไอคอนสยามที่เนี่ยเขาจะเรียกกันว่าท่าเรือพันนกแต่ถ้าเรียกกันง่ายๆแบบว่าภาษาแบบพูดก็คือท่าเรือวังหลังแต่ตอนนี้เราก็ได้อยู่ที่ใช่อยู่ที่วังหลังกันแล้วก็อย่างที่เราบอกตั้งแต่ต้นคลิปว่าแบบวันนี้เราจะพาไปกินของอร่อยที่วังหลังกันในราคาแบบถูกๆอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเราจะพาไปร้านไหนโอเคงั้นตามมาเลยดีกว่าขี้ขัดปะคืออยู่ท่าวังหลังบอกอย่าไปวัดอรุณไม่ก็คือแบบมันเป็นแบบไฮไลท์ที่แบบว่าต้องมาไฮไลท์จริงเดี๋ยวตอนเย็นเราจะพาไปแดดร่มตกกว่านี้หน่อยแต่ตอนนี้หิวไม่ไหวแล้วใช่เราก็มาหาของกินกันดีกว่าคือที่เนี่ยมันจะไม่ได้มีแค่แบบว่าของกินเท่านั้นแล้วคนเสื้อผ้าอะไรเงี้ยก็มีแล้วแบบของใช้จุกจิกก็คือมาแกนใช่แล้วไหมคะตอนนี้เรากำลังพาไปซูชิอรไทยสาขา1ก็เรามาถึงแล้วใกล้ไปหรือเปล่ากล้องตอนเนี้ยมาถึงแล้วที่ซูชิอรไทยสาขา1เราไปดูเมนูกันดีกว่ามาเราจะพาไปเดินดูแล้วก็เสร็จแล้วปุ๊บเดินดูเดินเล่นอะไรเงี้ยถึงเวลาก็คงจะได้ขนมปังพอดีใช่เด็กอ้วนใช่เด็กอ้วนจัดเราขนมปังนั่งกินซูชิเนาะแล้วก็ตอนเย็นเดี๋ยวเราจะมีแผนไปไหนต้องคอยติดตามได้มีแน่นอนตอนเย็นเรายังไม่กลับกันง่ายๆเพราะว่าไหนๆเราก็ออกมาแบบมาที่แล้วจังหวัดนี้เราก็รออาหารไปก่อนแบบเด็กโอ้นเด็กโอ้นมันดูไม่ดีมาเป็นเด็กพี่ดีไหมบอกใคร
003ค่ะ คุณพี่ค่ะดูขอโทษค่ะทุกคนคือมันอร่อยมากแบบเราทุกคำอ่ะคือเต็มปากเต็มคำเราจะเป็นคำแบบนี้ทำเพี้ยเลยเนี่ยเผื่อเอาไปใช้อยากทานได้อาบูดนั่นแหละคือตากล้องไม่เคยตากล้องเคยเห็นตากล้องไหมอยากเห็นตากล้องเดี๋ยวได้กินคือทุกคำอ่ะคือมันเต็มคำมากแล้วแบบว่าซูชิแบบซูชิแซลมอนซูชิทูน่าอะไรเงี้ยคือเขาให้มาเป็นแบบเป็นชิ้นหนาๆเลยอ่ะข้าวก็แล้วก็คือมันไม่แพงเนาะหมดเนี้ยน่าจะแบบไม่ถึง300เลยแต่ว่าอิ่มกินก่อนดีกว่าที่เราก็ได้มาแล้วชิ้นหนึ่งก็คือกว่าจะได้แบบชิ้นเนี้ยมาคือแบบยาวมากใช่เพราะว่าคนต่อคิวเยอะเราก็เลยแบบเอาแค่ชิ้นเดียวดีกว่าเอามาลองอะไรอย่างเงี้ยก็แบบไม่ทำผัดก็เลยแบบเอามาลองอันนี้เป็นเนยน้ำตาลเดี๋ยวเราไปตลาดน้อยแล้วเดี๋ยวแวะชิมนิดเดียวใช่เพราะว่าตรงนี้คนเยอะมากเดี๋ยวมาไปท่าเรือใช่อันนี้เราซื้อตั๋วกันมาแล้วใช่อันนี้เดี๋ยวเราจะไปไหนที่ตลาดน้อยวัดอรุณวัดอรุณคนละ15 บาทคัดเอาใหม่พูดใหม่เอาใหม่เลยอันนี้เราซื้อตั๋วมาแล้วเราจะไปไหนนะเราจะไปวัดอรุณกันใช่คนละ15 บาทแค่นั้นเองนี่เดี๋ยวเรารอเรือส้มรอเรือใช่แล้วพอไปวัดเสร็จเราก็จะไปรอเรือหรือรอรอเรือรอเรืออยู่ในรอลิงแล้วก็อยู่ในรอเรือไม่พอละพอก่อนแล้วก็คนละ15 บาทใช่แล้วก็รอเรือมารับและนี่ก็คือเราจะชิมเลยปะชิมเลยไหมว่าชิมเลยดีกว่าขนมเขาไงเพราะว่าเขาจะต้องกินร้อนๆใช่ไม่ได้ใช้มือเลยเหรอก็ต้องมือแหละนี่ใช้ได้ไม่เป็นไรหรือว่าเราจะกัดเอาไหมแต่แบบชิมกัดก็ได้นะเพราะไม่อยากใช้มือกัดเลยไม่รังเกียจกันหรอกมือกับน้ำลายไม่ว่าอะไรนะทุกคนกัดเลยนะร้อนปะนี่แต่ขนมปังมันนิ่มมากเลยขนมปังเขาแบบ50 บาทเท่านั้นทุกคนอร่อย50แล้วก็ชิ้นแบบหนาอบร้อนแต่ร้อนจริงแบบเนยให้เป็นเนยแล้วก็นี่เฮ้ยอ้วนปะเนี่ยจะอ้วนปะเนี่ยรสชาติดีทุกคนว้าอร่อยไม่หวานเลี่ยนจริงถ้ามาวังหลังแล้วก็คือแนะนำให้มาซื้อที่นะเมื่อกี้ที่เขาทำมันมีแบบมะพร้าวเนยแล้วก็พวกสลัดไส้กรอกหมูอัดอะไรเงี้ยแค่50 บาทเองงานบ้านเดี๋ยวรอแล้วก็เราต่อไปก็จะได้ไปวัดกันโอเคเขาก็ต้องเข้าไปไหว้พระไปไหนมาเข้าน้ำมาปวดฉี่ไม่ไหวปวดตั้งแต่อยู่นู่นนี่ตอนนี้เราอยู่กันที่วัดเปิดยังก็เปิดเลยโอเคตอนนี้เราอยู่กันที่วัดอรุณแต่ว่าอากาศดีมากเพราะว่าไม่มีแดด
ตากล้องบ่นว่ะแต่ว่ามันไม่มีแดดแต่ว่าแบบความร้อนอบอ้าวอะไรเงี้ยมันก็ยังมีอยู่เดี๋ยวเราเดินดูบรรยากาศรอบๆเราจะเข้าไปไหว้พระด้วยไปโอเคเดี๋ยวเราจะไปไหว้พระแล้วก็จะไปถ่ายรูปกันคือการถ่ายรูปกับเราเนี่ยคือแบบไม่มีไม่ได้ตอนแรกบอกว่าวันนี้จะไม่ถ่ายแต่ว่าวันนี้ก็คือจะอดใจไม่ไหวจริงเพราะว่าวัดอะสวยก็คือใครๆเขาก็มาที่แล้วก็มาถ่ายรูปกันเยอะมากก็ต้องมีนิดนึงอะนะพามะนาวมาแบบทำบุญเปิดประสบการณ์ชีวิตปะก็คือเที่ยวก็เที่ยววัดก็เข้าวัดนะปะแล้วเป็นเลยเป็นเลยหมิวลองยื่นจากมือดิไม่ได้ไม่มีจิกมือหรอกชัดเดี๋ยวไม่ได้ให้ปลาไม่ใช่หรอแล้วมึงโยนใส่ขากูทำไมเนี่ยเดี๋ยวอย่าเอามาโยนใกล้ดิไอ้นุ่นกลัวอยู่นะเราขอทางเลยจ้าทุกคนหลังจากที่เราไปวัดอรุณกันมาแล้วเราก็เลยเนี่ยมันเป็นทางผ่านทางกลับไปที่เดิมที่เรามาตรงสะพานตักสินเป็นโล้งเราก็เลยแวะซะหน่อยเพราะว่าคือตั๋วมันแบบไม่ว่าจะที่ไหนไปที่ไหนราคาก็30 บาทใช่30 บาทเท่ากันแล้วมันเป็นเรือแบบเรือ2 ชั้นอ่ะยิ่งตอนเย็นๆอย่างตอนนี้เป็นเวลา4 โมงใช่ไหมแล้วเราอ่ะก็คือนั่งข้างบนชั้น2อ่ะคืออากาศแบบดีมากเมื่อกี้คือลืมถ่ายแต่ว่าคืออากาศดีมากเดี๋ยวตอนที่นั่งกลับไปเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูใช่ตอนนี้เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในก่อนดีกว่าเพราะว่าเคยมาครั้งแรกเหมือนกันป่ะก็จบกันไปแล้วนะสำหรับที่สุดท้ายของวันนี้ของเราก็คือลง1919ก็คือทริปนี้เป็นทริปที่แบบว่าเราอะไปเดินเที่ยวอย่างเดียวก็คือเหมือนกับว่าเดินเที่ยวถ่ายรูปคือเป็นหลักของทริปนี้แต่จะไม่ได้แบบเน้นกินเหมือนทริปก่อนทริปนี้ก็จะเป็นแบบว่าเน้นถ่ายรูปเน้นชิลเน้นเดินดูอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่ว่าเราพาไปของกินที่วังหลังแล้วก็มาวัดไทยที่วัดอรุณแล้วก็วัดจีนที่ลง1919ใช่ไหมอย่างที่เราเห็นเลยก็คือแบบคนน้อยเนาะหรืออาจจะเป็นเพราะวันจันทร์ด้วยหรือเปล่าหรือยังแบบมีวิกฤตโควิดอยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่คือว่าวันเนี้ยที่เราพาไปเนี่ยมันเป็นเหมือนที่หลักๆของแม่น้ำเจ้าพระยาก็คือแบบว่าเราสามารถนั่งเรือแล้วก็แวะตามสถานที่ต่างๆอย่างเช่นลง1919เนี่ยก็อยู่ท่าตรงนึงวัดอรุณเนี่ยก็อยู่ตรงนั้นไม่ว่าที่จะใกล้หรือไกลค่าเรือก็จะ30 บาทแบบอย่างเรามาจากสะพานตักสินใช่ป่ะเราไปวังหลังใช่ป่ะคือมันผ่านแบบหลายท่ามากๆมันก็30 บาทหรือเราจะมาที่นี้แล้วไปอีกท่าหนึ่งที่มันแบบฝั่งตรงข้ามกันก็30 บาทคือทุกที่30 บาทหมดเลยเรือที่เรานั่งมามันจะเป็นแบบ2 ชั้นนั่งได้หมดเลยแล้วก็แบบว่าตอนเย็นถ้านั่งข้างบนคืออากาศดีมากเห็นวิวแบบรอบแม่น้ำเจ้าพระยาเลยใช่แล้วก็ถือว่าเต็มอิ่มนะกับการถ่ายรูปวันนี้ก็คือแบบถ่ายจนหน้าเอือดหน้าไหม้กันหมดเลย
ถ่ายตั้งแต่แบบแดดออกยันแบบแดดจะตกแล้ว อ่ะงั้นแต่คือขากลับเนี่ยเราก็จะพาไปถ่ายบรรยากาศที่แบบอยู่ข้างบนชั้น ชั้น ส ส อ อง งของเรือ เพราะว่าก่อนหน้านี้เราลืม วิวดีขนาดไหน ใช่ แล้วเดี๋ยว EP นี้ก็จบกันไปแล้วสำหรับเราสองคน EP หน้าใครจะมายืนอยู่ตรงนี้ต้องรอติดตาม แล้วก็ต้องรอติดตามว่า ว่าจะไปไหน ใช่ว่าเราจะไปไหน ส่วนวันนี้เราต้องไปก่อน แต่ว่าอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเราด้วย ช่องอะไรเอ่ย Sharing Me เรื่องกิน เรื่องเที่ยว เรื่องใหญ่สำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย